สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่องวรากรักโอ้โหวันนี้ถ้าใครไม่ทักคือโกรธทักหน่อยหรือเปล่าไปย้อมผมสีนี้มาทุกคนสีม่วงสีใจอันนี้เป็นการย้อมผมสีม่วงแบบครั้งแรกในชีวิตเลยนะทุกคนคือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันโทนสีม่วงนี่เพราะว่าแบบว่าผมเราสีม่วงเราจะมาแต่งสีแบบสีเหลืองสีส้มไม่เข้าเอาตรงๆป่ะหลายๆคนอ่ะคงจะมีเดี๋ยวแต่งหน้าไปด้วยแต่งหน้าคุยอยู่แต่งไปด้วยแล้วกันลงผิวอันดับแรกเดี๋ยวเราใช้เป็นจองแซมูนนะทุกคนใช้เป็นตลับรีฟิลของเขาก็คืออันเนี้ยถ้าอยากได้งานผิวที่แบบเกาหลีนะอันเนี้ยก็คือแบบตอบโจทย์มากเนี่ยดูดิจะหมดแล้วอะใช้เป็นเบอร์ช่างมาทำกรงแมวใช้เป็นสีมีเดียมนะทุกคนเนี่ยตบลงมาอย่างนี้เลยที่เกาหลีที่เขาตบแรงมากเลยนะไปถึงตบคูชั่นนะตบลงไปอย่างเงี้ยทุกคนกดแล้วก็จะไม่ใช้แป้งเสร็จเลยทุกคนเขาจะพกคูชั่นเหมือนพกแป้งเลยเขาก็ตบทั้งวันอย่างเงี้ยคือถ้าเราเจอคูชั่นที่ถูกใจเราแล้วอะบอกเลยว่าอยู่คูชั่นที่ถูกต้องสำหรับบิวนะคือมันไม่แบบมันแบบมันกลืนกับผิวเรามันแมทกับผิวเราแล้วมันไม่เยิ้มไม่หยาทุกคนมันจะแบบมันจะใช่ซึ่งจองแซมุนก็คือเป็นหนึ่งในนั้นนะท้ายดูข้างหน้านะประมาณนี้ซึ่งชื่อคลิปวันนี้ก็คือเป็น how to แต่งหน้าโทนสีม่วงตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าจะแต่งแล้วแต่งเล่าดีหรือเปล่าก็คือนั่งคิดว่าแบบจะมีเรื่องอะไรเล่าหรือเปล่านะวันนี้เฮ้ยไม่ลุคในวันนี้สำคัญกว่าเรื่องเล่าเดี๋ยวบูจะมาบอกเคล็ดลับด้วยเวลาที่ดูตบคูชั่นนี้เสร็จแล้วทุกคนตบนะคือชอบใช้อุ๊ยสีม่วงโอ้ my god ไม่ได้แล้วสีม่วงกำลังมาเทรน2023เทรนแบบสร้างเองโอ้ตบแรงมากจริงๆอะบิวอะช่วงก่อนโควิดอะเคยจะไปเรียนแต่งหน้าที่เกาหลีด้วยนะทุกคนแต่ว่าโอ้โหช่วงนั้นแบบค่าใช้จ่ายเขาข้างสูงนะแบบเรียนแต่งหน้าทีอะทุกคนใช้เงินมาแบบมากกว่า200,000 300,000อะแบบค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่าเรียนก็เป็นหลายบาทอยู่ก็เลยรู้สึกว่าแบบพับกบไว้ก่อนพับโครงการไว้ก่อนทำไมถึงชอบเรียนรู้ไหมช่วงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าการลงทุนกับความรู้อะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะความรู้มันอยู่ติดตัวเราไปจนวันตายทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกลงทุนอะไรสักอย่างนะให้เลือกลงทุนกับความรู้ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองต่อมานะคอนซีลเลอร์ใช้ของนาสนะคะทุกคนเป็นเนื้อแบบครีมแบบนี้นี่อันนี้ก็คือจะเป็นตัวดังของเขาอยู่แล้วเนาะสีไลท์นะ 2.3 ก็จะตบไปตรงที่เรากดสิวเราชอบกดสิวตรงนี้แล้วก็ใต้ตาอะไรอย่างนี้วันนี้ใช้มือลงนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวตามด้วยฟองน้ำวันนี้แบบความสวยความงามเราจะแต่งเรื่องเรามันเยอะคือเวลาที่บิวแบบว่าลงผิวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จทุกคนบิวจะมีการพักประมาณแบบ5 นาที 4-5 นาทีพักให้แบบว่าเขาได้แบบซึมซาบเข้าไปในผิวของเราแบบให้เขาเซ็ตตัวเองให้เขาเซ็ตตัวเองแล้วเดี๋ยวพอครบ5 นาทีบิวก็จะเอาฟองน้ำมากดอีกทีนึงให้มันแบบทั่วอะไรอย่างเงี้ยนี่สีเหมือนผมมีคนแบบแซวเยอะมากเดี๋ยวจะขอพูดเลยนะสีผมไม่ได้ตั้งใจให้เหมือนเจลลี่ไฮแคลเซียมนะทุกคนเพราะว่ามีหลายคนพูดว่าแจ้สีย้อมผมสีเหมือนบอนดี้เจลลี่ทุกสูตรไม่ได้คือจะบอกว่าไม่ใช่คือมันเป็นความบังเอิญเดี๋ยวแต่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่ามันบังเอิญได้ยังไงแต่มันเป็นการบังเอิญที่สำเนาถูกต้องดูสีดิมันเป็นการบังเอิญที่ฉันไม่อาจจะเถียงว่าฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ฉันต้องเถียงว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเดี๋ยวกินก่อนอันนี้ก็คือเจลลี่ไฮแคลเซียมนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วก็เสริมสร้างแคลเซียมให้กับร่างกายทุกคนเป็นแคลเซียมจากนมนะที่เราอิมพอร์ตจาก USA เลยนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของข้อเข่าด้วยอันนี้คือม้าหรือว่าลุงน้อยเขาชอบกินสูตรนี้มากแบบช่วยเรื่องแบบเหน็บชาช่วยเรื่องอะไรเงี้ยก็คือเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีจบอร่อยรสมิกเบอร์รี่10 แคลเท่านั้นทุกคนมีโปรอยู่นะทุกคน Shopee หรือ Lazada นี่เป็นบอยมีตู้กดแล้วด้วยนะตู้กดบอนดี้เจลลี่อย่าลืมไปกดกันนะเซ็นทรัลพระราม 2แล้วใครอยากให้ไปวางที่ไหนก็บอกมาได้รู้ป่ะว่าเคล็ดลับในการที่ตื่นเช้ามาทำงานอย่างมีความสุขคือ
1. ออกกำลังกาย 2. กินอาหารที่อร่อย 3. ดูแลตัวเองแบบเฮ้ยแบบกินคลีนอะเฮ้ยแบบกินวิตามินอะไรเงี้ยจนรู้สึกว่าแบบตื่นเช้ามาปุ๊บเรารักตัวเองเลยนี่คือสิ่งจริงๆนะมันเป็นเหมือนแบบ สมองเรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเรากำลังดูแลตัวเองอยู่นะเหมือนเวลาที่เรา ชอบไปดูแลคนอื่นนะจิตใจเราก็ฝักใฝ่อยู่แต่กับคนอื่นเราก็จะรักเขามาก แต่ถ้าตื่นเช้ามาเราได้กินของอร่อย เราได้มีความสุขได้ฟังเพลงที่ชอบมันเหมือนทำง่ายนะทุกคนนะกูเข้าใจนะแต่มันยากนะเพราะบางทีบางคนตื่นมามันมีแต่เรื่องเครียดอะแต่ไม่เป็นไรสู้ๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปต่อนะคะทุกคนจะบอกว่าพอคิดถึงแท่งเนี้ยก็รู้สึกเลยว่า ผู้หญิงหลายๆคนแล้วเพื่อนๆหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงส่วนใหญ่วะจะเป็นก็คือซื้อของมาเกินความจำเป็นแล้วรู้สึกว่าแบบ สิ่งนั้นอะ ไม่ได้ใช้หรอกจนกว่ามันอะจะหายไปแล้วเราจะรู้สึกว่าไม่น่าเลยไม่น่าทิ้งเลยไม่น่าแบบไม่น่าไม่สั่งเลยคือจะบอกว่าบิวอะเป็นโรคแบบซื้อของอะมาเผื่อใช้อย่างอันนี้ก็คือตอนนั้นอะบิวอะซื้อมาสคาร่ามาทุกคนมาสคาร่าแบบปัดขนตาใช่ป่ะแต่มันปัดคิ้วได้ซื้อมาวันนั้นผมตัวเองสีดำด้วยนะซื้อมาครบทุกสี สีเหลืองสีส้มสีดำสีขาว สีน้ำเงิน สีม่วงสีแดงสีทุกสีสีชมพู คือมาทุกสีโดยที่ไม่รู้ว่าแบบวันหนึ่งฉันจะได้ใช้หรือเปล่าแต่วันนี้สำเนาถูกต้องไหมสำเนาถูกต้องวันนี้เป็นวันที่เราจะได้ใช้แล้วเพราะว่าถ้าไม่มีอันนี้คิ้วเราก็จะเข้มแบบนี้เราจะได้ใช้สิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ใช้วันไหนแล้ววันนี้ได้เกิดขึ้นแล้วเวลาใครที่ย้อมผมสีเนี่ยสิ่งที่มีปัญหาที่สุดคือ เราก็จะต้องย้อมคิ้วนิดนึงเห็นไหมเขาจะปัดเข้าไปวิธีการปัดก็คือปัดตามเส้นขนคิ้วเลยทุกคนปัดย้อนนิดนึงการปัดย้อนเนี่ยมันจะทำให้ซอกซอนเนาะย้อนไปเลอะช่างมันก่อนนะเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดเห็นไหมคิ้วเราก็จะแบบสีม่วงสีใจจากนู้นจากนั้นนี่เราก็จะใช้เป็นเหมือนแบบที่ทำ dolly eye อะทุกคนเขียนแล้วมันจะเป็นแบบสีแบบสีเนื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บิวไม่แน่ใจมาจากไหนมาจากจีนหรือเปล่าลูกมาจากจีนหรือเปล่าแล้วก็เขียนทับไปเลยทุกคนเห็นปะเห็นไหมมันก็จะแบบเป็นการแบบเก็บรายละเอียดดูเป็นคนมีดีเทลดูเป็นคนดีเทลเก็บเข้าไปแล้วก็เอามือปัดๆแบบนี้ทุกคนเห็นปะว่าเห็นปะมันต่างกันก็คือเดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่สีผมเหล่านี้มาได้ยังไงใครคิดว่าจะได้ใช้พาเลตสีม่วงใครแต่งหน้าสีม่วงถามหน่อยแต่มีสีม่วงฉะนั้นจบแล้วก็มีของ Dior นะสีม่วงแล้วก็มีของอิจูดี้นี่คือจะชอบเป็นโทนนี้ก็ยังไปกับกันได้อยู่เริ่มเลยนะเริ่มละนี่ลงตาสีเทิร์นออนแบบเป็นเบสให้กับตาก่อนให้ทั่วเปลือกตาก็คือสีผมนี้ได้แต่ใดมาใช่ไหมทุกคนก็คือขออภัยนะมีเสียงนิดนึงนะกรงแมวทำกรงแมวอยู่ก็คือว่าไปร้านทำผมเนาะเจ้าเดิม AD Salon แล้วก็ได้ทำการเปิดรูปนี้ว่าแบบเราคิดว่าเราถึงเวลาที่เราต้องมาโทนเข้มแล้วเพราะเราอะโทนอ่อนมาตลอดแล้วก็แบบเฮ้ยถึงเวลาแล้วตอนแรกจะย้อมผมสีแบบสีเข้มเลยจะย้อมกลับคืนเลยรู้สึกว่าเฮ้ยก่อนไปเข้มขอแวะก่อนขอแวะสีแดงเราแวะสีแดงพอเราแวะปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาชาร์ตสีมาให้เราดูเราก็เลยทำการเลือกโทนสีว่าเราจะเลือกโทนสีอะไรก็คือมันมีแดงเบอร์กันดีเลยแล้วมันก็มีแดงเข้มแดงอ่อนผมเรามันทำได้หมดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมเราเป็นผมสีอ่อนมันก็ทำได้หมดเราก็เลยเลือกที่จะถามว่าสีแดงหลุดเป็นสีอะไรเขาบอกจะออกเป็นส้มเป็นเหลืองใช่ไหมอยากหลุดเป็นชมพูล่ะต้องย้อมสีอะไรเขาบอกแดงอมม่วงจะหลุดออกไปชมพูดิฉันก็จัดเลยค่ะแดงอมม่วงจำคีย์เวิร์ดนี้นะแดงอมม่วงอันนี้คือตั้งแต่ย้อมมาเนี่ยยังไม่ได้สระสักครั้งเลยนะทุกคนก็คือพยายามจะเก็บน้องให้นานที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บิวได้สีนี้มาเพราะว่าเกิดจากว่าอยากให้มันเฟดแล้วกลายเป็นสีชมพูจบข่าวเดี๋ยวบิวทาเป็นสีแบบสีม่วงนะทุกคนสีม่วงเข้มๆให้ชิดขอบตาเลยนะก็คือตอนแรกตกใจเพราะว่าเราคิดว่าแดงม่วงเหลื่อมๆเนาะแต่มันกลายเป็นม่วงเลยมันม่วงเลยทุกคนดูดิแล้วทีเนี้ยตอนที่ล้างผมมาตอนที่แบบเสร็จเราก็แบบช็อกแหละเกิดมาไม่เคยย้อมผมสีม่วงเกิดมาไม่เคยคิดอยู่ในลิสต์เลยว่าแบบฉันจะย้อมผมสีม่วงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนแรกเครียดเพราะว่าไม่ชินหน้าตัวเองแบบเฮ้ยผมสีม่วงแล้วก็คิดถึงงานด้วยคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเราเคลียร์งานหมดหรือยังวะมันจะไม่คอนทินิวไงทุกคนเข้าใจความหมายปะแต่เรามาตั้งแต่สีแดงแล้วนะขอแวะก่อนเราก็เลยคิดว่ามปรเดี๋ยวเราจัดการปัญหาเองทีนี้พอได้ผมจนแห้งเสร็จปุ๊บโอ้โหสีสวยนี่ว่าส
สีสวยมากทุกคนแบบถ่ายรูปขึ้นมากคือแบบคนกดไลค์รูปใน IG แบบ 40,000 กว่าไลค์อะทุกคนแบบทุกคนบอกเราว่าให้ทำผมสีนี้ forever แบบ ตลอดไปตลอดปีและตลอดไป เพราะฉะนั้นนี่เป็น จะบอกอะไรรู้ป่ะว่าสุดท้ายอ่ะแจ็คก็แต่งไปนอกไป ไม่แต่งแล้วแต่งเล่า ไม่แล้วพูดถึงสีผมไงถ้าเล่าคือเล่าเรื่องอื่นไม่ใช่ธนินจะมาบอกว่าเป็นคอนเทนต์นี้ไม่ได้นะ ถ้าแต่งไปเล่าไปเขาจะเป็นเรื่องอื่น เช่นดูดวง เช่นชีวิต เช่นอะไรอย่างนี้ นี่มันเป็นเรื่องความสวยความงามธนิน แล้วเดี๋ยวมีพูดเรื่องดูไหม ไม่มีช่วงนี้พักก่อนดูอะไรบ่อยๆทุกคนดูดวงบ่อยไม่ดีนะ จะว่าไปเพิ่งเปลี่ยนเบอร์เป็นเบอร์ที่แบบใช้มานานมาก 7-8 ปี ถ้าเพื่อนดูอยู่ทักมาขอเบอร์ได้นะ เปลี่ยนเบอร์แล้วปังมาก เกิดมาในชีวิต ไม่เคยซื้อเบอร์แพงขนาดนี้ โอ้โห เปลี่ยนเบอร์ แต่เพิ่งเปลี่ยนมาประมาณถ้าตอนนี้ก็ประมาณ2 อาทิตย์บอกไม่ได้ว่าเป็นยังไง แต่ดิฉันเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องของเบอร์มาก เป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องเบอร์มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเหมือนกันไม่ได้ คือเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเลขนะมันอยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนตายนะทุกคน คือชีวิตเราอะวนเวียนอยู่กับตัวเลขใช่ป่ะโทรศัพท์ก็ต้องใช้ตัวเลขเลขบัญชี คือหมุนไปรอบตัวเราอะก็มีเลขหมดอะทุกคนเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเลขหมดอะใช้อายไลเนอร์ของ Dior นะ เราก็เลยมานั่งคิดแล้วว่าดูตัวเลขจะสำคัญ อันนี้คือใช้วิจารณญาณด่วนๆเลยนะ เพราะว่าอันนี้แล้วแต่คนที่เชื่อไม่เชื่อ แต่บิวอะเชื่อเพราะมันมีบางอย่างให้เชื่อ บางอย่างในที่นี้ก็คือเพื่อน แล้วเราก็เห็นชีวิตหลายๆคนเปลี่ยนเอาหลักๆเลยนะแม่ ใช้เบอร์เดิมมาตลอดชีวิตเพิ่งเปลี่ยนมา 2-3 ปีแม่ชีวิตเปลี่ยนเลยโบชีวิตก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยอะคือมันเหมือนเปลี่ยนอะมันจะมีจุดที่ทำให้เปลี่ยนเช่น มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วเราแบบเห็นโอกาสนั้นหรือว่ามันเป็นที่ตัวเราด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าแบบเบอร์ดีมากแบบเบอร์ราคาเป็นล้านแล้วนอนอยู่บ้านเนี่ยไม่ใช่นะ เดี๋ยวเก็บไปเล่าดีกว่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่ใช่ how to แหละ แต่ไม่เป็นไรเรารู้ว่า subscriber ของเราชอบให้เราเล่า เพราะเดี๋ยวเราจะเล่า กรีดตาก่อนกรีดเล็กๆนะวันนี้ นี่กรีดเป็นประมาณนี้เราควรกรีดเล็กๆ มีคนถามวิวว่าเดี๋ยวเบอร์แป๊บหนึ่งนะพอดเบอร์ไปก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าแต่งหน้าอันนี้ช่องแต่งหน้าเนาะ มีคนถามว่าทำไมกรีดตามือนิ่งจัง ไม่ได้นิ่งนะ มันเป็นความแบบฝึกทุกวันมันจะชินทุกคนบิวชอบกรีดแบบหางยาวๆแล้วก็เริ่มจากหางก่อนทุกคน แล้วเราก็ค่อยๆเริ่มกรีดไป เนี่ยก็คือประมาณนี้ แล้วเสร็จปุ๊บจะใช้เป็นสีนี้ที่บอกอะว่าชอบของ E2D อะสีเนี้ยเบลนทับไลเนอร์อีกทีหนึ่งมันจะทำให้แบบมันฟุ้งแบบสวยมาก คนที่รอเรื่องเบอร์รอแป๊บหนึ่งปัดฟุ้งมันจะดูแบบเกาหลีเกาใจอะเห็นไหมมันจะดูมีความแบบมีมิติลี้ลับอะทุกคนแบบตาเราจะดูแบบต่อไปก็ปัดมาสคาร่าเด้งๆใช้ของอนาเซียนะเดจาวูก็ดีจะเป็นแบบไฟเบอร์ทุกคนมันจะแบบเวลาล้างจะหลุดแต่อันเนี้ยก็จะคือจะต้องใช้รีมูเวอร์เพราะฉะนั้นใช้ทั้งคู่ปัดที่เด้งๆนะอันนี้วิธีนี้ก็คือปัดหลายๆรอบอะแค่นั้นเลยสำหรับเรื่องเบอร์ก็คือว่าบิวเคยมีประสบการณ์เพื่อนแนะนำมาให้ดูเบอร์คนนี้สิดูเบอร์คนนี้สิ หลายคนเฮียก็ดูเบอร์กับอีกคนนึงบิวไม่เคยใช้คนของเฮียเลยนะทุกคนเพราะว่า บิวอะทั้งที่เฮียเป็นพี่ชายแท้ๆนะแล้วบิวรู้จักกับเพื่อนพี่ชายเฮียที่เปลี่ยนเบอร์ให้เขามาตลอดอะบิวไม่เคยเปลี่ยนกับเขาเลยแล้ววันที่บิวจะเปลี่ยนอะบิวไม่ได้นึกถึงเขาเลยแล้วตอนนั้นก็บินไปเชียงใหม่แล้วด้วยวันนั้นอะแล้วก็แบบดูดวงกับใครดีวะอยากดูเบอร์อยากอยู่ดีมันจะรุ่มร้อนอะทุกคนแบบรุ่มร้อนอยากเปลี่ยนเบอร์อะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะตอนนั้นอะคือจำได้เลยว่าตอนนั้นอะอยากเปลี่ยนเบอร์ขนาดที่ว่าแบบ ธนินอะถ่ายคลิปกับเพื่อนใช่ปะที่เชียงใหม่อะบิวถึงขั้นว่าแบบจะไปเซิร์ชหรือว่าจะไปเดินที่วันนี้มันว่ามีคนตั้งโต๊ะแล้วแบบรับดูเบอร์รับดูเดือนอะไรไปแบบ คิดขนาดนั้นเลยนะคืออยากเปลี่ยนเบอร์มากแบบมากทั้งที่เบอร์เก่าอะใช้มาแบบ8 ปีได้มะทุกคนตั้งแต่บ้านหลังนี้เลยอะแล้วเบอร์เก่าอะเป็นเบอร์ของคนที่เป็นทนายทุกคนเพราะว่าคนที่โทรผิดมาตลอดอะจะเรียกคนเนี้ยว่าทนายตลอดเลยลูกแบบโทษนะคะโทรผิดค่ะโทษนะคะโทรผิดค่ะแบบเรียกตลอดเลยว่าเป็นทนายบิวก็เลยแบบเฮ้ยเบอร์นี้มันเป็นเบอร์อะไรวะแบบเขาบิวไปซื้อมาจาก AS Shop เลยก็คือหาเองเหมือนถ้าเราไปปรึกษาคนที่แบบดูศาสตร์เรื่องเบอร์เขาบอกว่าเวลาที่เราเลือกเบอร์เองเหมือนกับเบอร์มันเลือกเราอะหรือบางทีอะใช้วิจารณญาณนะเบอร์มันก็เหมือนเจ้าเวรในกรรมเจ้ากรรมนายเวรอะที่แบบว่าชีวิตช่วงนี้เราก็จะเป็นแบบนี้นะไม่งั้นทุกคนก็ลองสังเกตชีวิตตัวเองดูว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วชีวิตเปลี่ยนจริงไหมแบบคิดตั้งแต่ย้อนกลับไปไม่ต้องเปลี่ยนนะฟังคลิปนี้อะไม่ได้มาบอกให้ทุกคนเปลี่ยนนะทุกคนแค่แชร์ประสบการณ์เฉยๆเราก็เลยไล่ดูทุกคนตั้งแต่อดีตเว้ยว่าเราใช้เบอร์อะไรแล้วแบบพอไปดูดวงในเว็บอะไอ้แม่งเรื่องจริงว่ะแล้วเบอร์อะความทุกข์ติดลบ600อะเบอร์เก่าอะตอนอายุ20อะทุกคนที่แบบมีปัญหาชีวิตหนักมากแบบโอ้โหใช่ว่ะแล้วก็ไฮไลท์ไปด้วยเดี๋ยวจะไม่ใช่คลิปแบบแต่งหน้าเป็นคลิปอย่างอื่น
ก็คือนั่นแหละสรุปก็คือสาเหตุที่เราเปลี่ยนเบอร์เพราะว่า เรามานั่งย้อนแล้วคือบิวเป็นคนที่แบบไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆขนาดนั้นทุกคนก็คือมันจะต้องมีอะไรให้เชื่อเพราะว่าก่อนที่จะเปลี่ยนเบอร์อะเราเคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนแล้วเราก็รู้สึกว่า เราชีวิตเราไม่ได้เป็นอะไรประตูนิดนึงหนาวๆการเปลี่ยนเบอร์สำหรับบิวอะแม่งคือยุ่งยากที่สุดในจักรวาลทุกคนเพราะว่าต้องไปทำเรื่องเป็นวันนะแบบ ธนาคารกี่ธนาคารล่ะต้องไปทำเรื่องกับเราเป็นสมาชิกกับอะไรบ้างล่ะ บอกอะไรให้นะใช่บอกอะไรให้นะการที่บิวเปลี่ยนเบอร์อะแล้วเครื่องเก่าอะมาติดสัญญากับ iPhone 13อยู่บิวซื้อ iPhone 14ใช่ป่ะรู้ป่ะว่าตอนบิวเปลี่ยนเบอร์อะบิวจ่ายเงินไปทั้งหมด 14,000 บาทค่าเปลี่ยนเบอร์เพราะบิวยังติดสัญญารายเดือนอยู่กับ AIS คือยอมเลยเพราะว่าบิวเชื่อนะณวันนั้นอะที่ยอมจ่าย14,000ในการที่แบบตัดทุกอย่างออกเลยเพราะว่า ถ้าเราไม่จ่าย14,000เราต้องแบบจ่ายไปเรื่อยๆอีก2 ปีคือรวมแล้วมันจะเป็น 20,000 กว่าบาทก็เลยคิดว่า ตัดจบเลยคือความเชื่อนะความเชื่อคือการที่เราเปลี่ยนเบอร์อะเราเชื่อว่าเบอร์มันเหมือนเป็นชีวิตของเราในช่วงนั้น แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้ชีวิตแบบนั้นแล้วไม่งั้นอ่ะเพราะถ้าเราใช้2เบอร์คู่กันอ่ะมันจะกลายเป็นว่ามันดึงกันอ่ะทุกคนมันจะงงๆองชีวิตแบบ มึงจะไปหรือมึงจะไม่ไปหรือมึงจะไปทางนี้หรือจะไม่ไปบิวเลยรู้สึกว่าบิวตัดจบเลยก็คือยอมจ่ายเงินแล้วตัดเลยแต่ว่าเครื่องเนี้ยเปิดแค่รับสายเข้าแต่ห้ามใช้ไม่โทรออกแล้วบิวก็พยายามเคลียร์ทุกอย่างให้เป็นเบอร์ใหม่ให้หมดใน1 อาทิตย์บิวสามารถทำได้ตบมือให้หน่อยบิวสามารถเปลี่ยนเบอร์ได้ใน1 อาทิตย์ที่บิวใช้มา 7-8 ปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนแค่เบอร์บิวนะบิวเปลี่ยนเบอร์คุยงานเบอร์บอนดี้เบอร์ทันนินเบอร์คุยงานทางงานนินคือเปลี่ยนทุกเบอร์คือเปลี่ยนยกเลยทุกคนแล้วหมดค่าเบอร์ไปอันนี้ลิปใช้ของ E2D นะทุกคนสีสวยในชีวิตดิฉันไม่เคยเชื่อเรื่องเบอร์ขนาดนี้ดิฉันเปลี่ยนแต่รีมาร์กไว้นะไม่ใช่ทุกคนที่เปลี่ยนเบอร์แล้วจะปังบางทีเบอร์มันต้องเลือกให้มันเหมาะกับเราใช้เป็นของ Chanel สี114นะทุกคนมันจะเป็นสีแบบแดงแบบม่วงๆเงี้ยก็จะทาข้างในนิดนึงให้มันแบบมีมิตินี่ทาข้างในอย่างนี้เป็นสาวเกาหลีเกาใจอะเนาะนั่นแหละทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้บิวลาพรในการเปลี่ยนเบอร์ครั้งนี้ด้วยแต่ที่จะอยากจะแชร์ให้ฟังก็คือแบบอยู่ดีๆอะคนจะเปลี่ยนเบอร์อะอยู่ดีก็แบบบ้าแล้วพอเปลี่ยนเบอร์เสร็จปุ๊บแล้วเพิ่งมารู้ว่าเอ้าว่ะไปหาคนอื่นตั้งนานนี่พี่ชายเรานี่รู้จักกับคนเปลี่ยนเบอร์แค่นั้นแหละเรื่องราวทั้งหมดก็มีแค่ประมาณนี้ถ้าใครอยากให้รู้อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะต่อไปเป็น greater นี่ greater นิดนึงให้มีความเกาหลีเกาใจเนาะเกาหลีเกาใจมากเลยลูกนี่ประมาณนี้แล้วปากเนี่ยบิวก็จะใช้เป็นแปรงอะทุกคนเนี่ยเบลนให้มันเบลอๆแบบเป็นเกาหลีเกาใจนิดนึงเฮ้ยเป็นการแต่งหน้าที่แบบง่ายมากอันนี้คลิปนี้เป็น how to นะกล้าจะพูดไม่ใช่แต่งแล้วแต่งเล่านะทุกคนเป็น how to ถ้าใครอยากให้วิวเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะทุกคนเพราะว่าชีวิตเนี่ยเรื่องเล่าเยอะอยากเล่าชอบคุยด้วยหนังอีกนิดนึงละกันเพื่อความปังให้กับชีวิตเพราะวันนี้เป็นวันที่ดีเราก็จะไฮไลท์จมูกนิดนึงอันนี้เป็นปากแบบสไตล์แบบอมเบรทุกคนแบบเบลอๆอะไรเงี้ยเฮ้ยแบบแต่งหน้าแบบตั้งใจแล้วแบบจึ้งอะเสร็จแล้วเห็นปะดิฉันไม่ได้เซตแป้งเลยแต่ดิฉันจะเซตเพราะว่าอากาศเมืองไทยไม่ได้เหมือนที่เกาหลีฉันจะใช้ cover mark นะในการเซตเข้าไปที่ใต้ตาเพราะมีปัญหากับใต้ตาล่างใต้ตาบิวเป็นคนลึกมากอะไรเงี้ยก็จะเซตไปที่ใต้ตาด้วยเรียบร้อยเขาไปทำผมทำเผ้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูฟินิชลุคกันโอเคทุกคนตอนนี้ก็คือแบบทำผมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะบอกว่าอะไรที่เราไม่ได้ตั้งใจบางทีมันก็เป็นสิ่งที่แบบเราไม่ได้ตั้งตัว เฮ้ยไม่แต่ว่าจริงๆแล้วอะพูดตรงๆนะว่าตอนที่ย้อมผมสีนี้มารู้สึกว่าแบบชิหายแล้วช่างจะใช้ชีวิตต่อไงแต่พอแบบผมออกมาแล้วอะเฮ้ยมันดีมันได้ทุกคนแบบเฮ้ยมันมีบางอย่างที่เราก็แบบมองไม่เห็นในตัวเองว่าเฮ้ยเราเหมาะกับสีม่วงอะแล้วนี่อีกหนึ่งอย่างที่ขอบอกเลยทุกคนก็คือไปเจอมาอีกแล้วเป็นลิปโกลว์ออยล์ของ Dior คือเรามีสีม่วงอะทุกคนดูทาให้ความฉ่ำๆเก่าๆคือบอกเลยว่าได้ใช้ของในบ้านที่ไม่เคยใช้เยอะมากแล้วก็ได้รู้ว่าสีม่วงเยอะมากที่บ้านโอเคคราวหน้าใครอยากให้บิวมาทำคลิปอะไรพูดอะไรหรือทำลุคไหนอีกก็บอกได้นะหรือว่าอยากจะตามติดกันไปทำสีผมก็บอกได้
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Subscribe แล้วก็กด follow ให้กัน แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ไม่ได้วยนะสำหรับวันนี้วรากลาสก็ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบาย